สวัสดีครับผมก็ได้ดูข่าวที่ทางประเทศจีนนะครับมีการระบาดของปอดอักเสบปริศนาอยู่ในขณะนี้นะฮะแล้วบังเอิญก็มีคนมาสอบถามว่าอันนี้มันจะเป็นจากอะไรได้บ้างนะครับจะเป็นเชื้อตัวใหม่ที่มาระบาดแทนที่โควิดหรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์ให้ฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับกรณีนี้เนี่ยนะครับข้อมูลที่ผมได้เนี่ยมีค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับโดยมันมีการรายงานของทางจีนออกมาว่าโรงพยาบาลในช่วงที่ผ่านมา 2-3 อาทิตย์เนี่ยนะครับมันมีเด็กเข้าไปแอดมิดโรงพยาบาลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเยอะกว่าปี 2 ปีที่ผ่านมาอีกนะครับโดยเด็กส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีไข้สูงนะครับและอาการไอเนี่ยไม่ค่อยมีไปตรวจเจอว่ามีจุดในปอดนะครับหรือเรียกว่า pulmonary nodules นะครับข้อมูลเนี่ยผมได้มาแค่นี้เลยนะครับไม่มีอาการอย่างอื่นของเด็กไม่รู้ว่าเขาตรวจอะไรกันบ้างนะครับแล้วถ้าถามว่าถ้าผมฟังข้อมูลแค่นี้ผมวิเคราะห์อะไรได้บ้างนะครับกรณีแรกมันเป็นเชื้อใหม่หรือเชื้อเก่าก่อนเลยเชื้อใหม่หมายความว่ามันเป็นเชื้อระบาดตัวใหม่เหมือนกับโควิดอย่างเงี้ยออกมาอีกหรือเปล่านะครับหรือเชื้อเก่าเราจะเริ่มวิเคราะห์อย่างนี้นะครับข้อแรกเราต้องรู้ก่อนว่าประเทศจีนเริ่มเปิดประเทศมาเป็นประเทศหลังสุดที่เริ่มเปิดประเทศถูกไหมครับเพิ่งจะเปิดมาไม่นานนี้เองนะครับอันที่2ตอนนี้มันหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวมันมีอะไรครับหน้าหนาวเนี่ยมันมีการระบาดของโรคทางเดินหายใจนะครับโดยเฉพาะพวกไวรัสและก็แบคทีเรียบางอย่างนะครับถ้าเอา2อย่างนี้มาประกอบกันแล้วล่ะก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเชื้อตัวที่มันมีอยู่ในปัจจุบันนี้แหละครับแล้วมันก็มาประจวบเหมาะเลยครับว่าหน้าหนาวมันต้องระบาดแล้วพอตอนนี้คลายล็อกดาวน์เปิดประเทศนะครับมันก็มีโอกาสติดกันมากกว่าปกติเยอะเลยนะฮะงั้นถ้าเราฟังแค่นี้การที่อยู่ๆจะเป็นเชื้อใหม่ออกมาแล้วทำให้เป็นแบบนี้ได้เลยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับอีกอย่างหนึ่งมันติดเฉพาะในเด็กซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับผมไม่เห็นมันมีรายงานเรื่องของผู้ใหญ่แต่อาจจะมีก็ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นเด็กเป็นหลักในข่าวนะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นเชื้ออะไรที่เด็กมันโดนเข้าไปแล้วมันก็ป่วยหนักแบบนี้นะครับแล้วมักจะเป็นเชื้อเก่าๆซะก่อนเพราะว่าถ้าเป็นเชื้อตัวใหม่เนี่ยมันไม่น่าจะเลือกเด็กเลือกผู้ใหญ่แล้วมันก็จะโดนทั้งหมดเหมือนกับตอนโควิดที่มันระบาดถูกไหมครับมันก็ไม่เลือกหน้าใครเลยนะครับมันก็เป็นหมดเลยนะฮะถูกไหมฮะดังนั้นของผมเนี่ยตอนผมคิดถึงว่ามันมักจะเป็นเชื้อที่มีอยู่แล้วมากกว่าถ้าคิดว่าเชื้อที่มีอยู่แล้วเชื้ออะไรล่ะนะครับเวลาที่เราคิดถึงเชื้อพวกนี้เนี่ยนะครับเราต้องดูอย่างนี้เราแบ่งเป็นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้ออื่นๆเช่นเชื้อราเชื้อไมโครแบคทีเรียพวกวัณโรคหรือวัณโรคเทียมอะไรพวกนี้นะครับเวลาเราแบ่งเนี่ยเราแบ่งประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาลองวิเคราะห์กันก่อนนะครับโดยตัวตั้งต้นก็คือเด็กไข้ไม่ค่อยไอมีจุดในปอดนะครับไอ้จุดในปอดผมอยากจะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเราไม่รู้นะครับว่าจุดที่เขาว่าเนี่ยขนาดแค่ไหนมีตรงไหนของปอดแต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยน่าจะหมายถึงจุดเล็กๆแล้วก็เป็นอยู่ทั่วปอดนะครับแล้วบางกรณีมันอาจจะไม่ใช่จุดก็ได้มันอาจจะเป็นเหมือนร่างแหนะครับที่ภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่า interstitial infiltrates นะครับแล้วมันมักจะเป็นทั้งสองข้างนะบางทีเราถ่ายเอ็กซเรย์มาเนี่ยมันดูไม่ชัดหรอกว่ามันเป็นจุดหรือมันเป็นเส้นนะครับถ้ามันเป็นเส้นมันก็คือ interstitial infiltrate พวกนี้ซึ่งพวกนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้เป็นแบบนี้ได้เนี่ยมันมี2อย่างหลักๆเลยไวรัสหรือไม่ฉะนั้นก็กลุ่มที่เราเรียกว่า atypical pneumonia นะครับเกิดจากเชื้อแบคทีเรียบางประเภทซึ่งเดี๋ยววันนี้เราได้พูดกันว่าผมสงสัยตัวไหนกันแน่นะครับเนี่ยมันมี2อย่างนี้ที่เป็นหลักนะครับส่วนตัวอื่นเป็นได้ไหมที่ทำให้เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันเช่นวัณโรคก็ทำให้เป็นจุดได้แต่วัณโรคเนี่ยมันน่าจะชัดเจนแล้วครับมันไม่ควรจะระบาดได้แบบนี้แล้วมันระบาดที่เยอะๆจนกระทั่งเข้าโรงพยาบาลหนักเนี่ยไม่ใช่คุณสมบัติหลักของวัณโรคครับดังนั้นวัณโรคเนี่ยผมปัดตกไปก่อนเลยเชื้อราได้ไหมเชื้อราทำให้ปอดเป็นจุดมีไข้มีอาการไออย่างนั้นได้ไหมได้เหมือนกันครับแต่มันไม่ควรจะระบาดเยอะขนาดนั้นนะครับเชื้อราที่ทำให้มีอาการแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นเชื้อ Histoplasma capsulatum นะครับหรือ Histoplasmosis มีอาการแบบนั้นได้หมดเลยนะฮะแต่ทำไมมันติดในเด็กอย่างเดียวมันไม่น่าใช่ครับเชื้อพวกนี้มันอยู่ในพวกอุจจาระของนกพิราบข้างคาวอะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่น่าจะมาเลือกเด็กอย่างเดียวดังนั้นอันนี้ผมไม่คิดถึงละก็จะเหลือแค่2อย่างที่เราคิดถึงก็คือไวรัสกับเชื้อ atypical pneumonia ซึ่งมีหลายตัวเราเริ่มจากไวรัสก่อนไวรัสเนี่ยที่เป็นไวรัสทางเดินหายใจทุกอย่างมักจะต้องมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลเจ็บคอไอจามแล้วค่อยลงปอดนะครับถ้าลงปอดแล้วมักจะมีอาการไอเสมอมักจะเป็นไอแห้งๆได้นะครับดังนั้นในกรณีของไวรัสเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยคิดถึงละนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นไวรัส RSV นะครับซึ่ง RSV ติดในเด็กได้เยอะนะครับเด็กก็จะมีหายใจเสียงวิดๆพวกนี้นะครับแล้วก็ป่วยหนักได้นะครับแต่ว่า RSV เนี่ยมันควรจะมีอาการอื่นอีกนะครับมันไม่น่าจะใช่มีแค่เรื่องนี้อย่างเดียวแต่ว่าบางคนก็มีได้นะครับการที่ RSV จะทำให้ปอดเป็นจุดได้เนี่ยมันค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับดังนั้นผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่อินฟลูเอนซ่านะครับพาราอินฟลูเอนซ่า Human Metapneumovirus นะครับ Adenovirus โควิด -19 โคโรนาไวรัสตัวอื่นไรโนไวรัสกลุ่มพวกนี้คือไวรัสที่มันมักจะมีอาการทางจมูกน้ำมูกไหลเจ็บคอจามไอครบเซตเลยก่อนที่จะลงปอดดังนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าคนไข้ที่ไปตรวจแล้วเป็นเด็กทั้งหมดเนี่ยไม่มีอาการพวกนี้ผมจะคิดว่าไวรัสนี่โอกาสจะเป็นไปได้เนี่ยมีแต่น้อยมากนะครับคือถ้าเด็กสมมติเด็กนอนโรงพยาบาล100 คนเนี่ยเด็กที่มีไอเชื้อพวกนี้ก็จะต้องมีอาการคล้ายกันถูกไหมครับมันจะต้องมีไข้มีน้ำมูกเจ็บคอจามไอทำไมเด็กทุกคนถึงส่วนใหญ่ไม่มีอาการแบบนี้ล่ะที่เขาพูดมาเขาบอกว่าไข้มีไอนิดหน่อยแล้วก็มีจุดในปอดแค่นั้นเองเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเราคิดกันตามข้อมูลที่ให้มาแค่นี้นะโอกาสที่จะเป็นจากเชื้อไวรัสเนี่ยจะน้อยลงละไวรัสตัวอื่นที่ลงปอดได้แต่มันไม่น่าใช่ก็ยกตัวอย่างเช่นไวรัสหัดนะครับmeaslesนะแต่มันก็ต้องมีผื่นขึ้นถูกไหมครับมีผื่นขึ้นมีน้ำมูกไหลอะไรพวกนี้เหมือนกันก็ไม่น่าใช่นะแล้วฉีดวัคซีนก็ป้องกันได้หรือจะเป็นสุกใสวาริเซล่าก็ได้แต่ว่ามันก็ต้องมีตุ่มนะครับแล้วโอกาสที่มันเป็นรุนแรงในเด็กของวาริเซล่าเนี่ยน้อยมากไม่น่าใช่ก็เลยเป็นที่มาของผมสงสัยแบคทีเรียมากๆเลยนะครับแบคทีเรียเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2 กลุ่ม atypical pneumonia ซึ่งเข้าได้กับกรณีนี้กับ typical pneumonia ซึ่งไม่น่าใช่กรณีนี้เพราะว่า typical pneumonia หมายความว่าปอดอักเสบซึ่งมันกินเป็นส่วนๆของปอดเป็นส่วนใหญ่นะครับเราจะเรียกมันว่า lobar pneumonia นะครับที่คือ typical คือหมายความว่าทั่วไปที่เราพบเห็นที่เราคุ้นเคยนะครับ pneumonia คือปอดอักเสบที่เราคุ้นเคยไอ้พวกนั้นเนี่ยไม่น่าใช่กรณีนี้นะครับแต่ยกตัวอย่างเชื้อให้ฟังก็คือ1 Streptococcus pneumoniae ตัวนี้เนี่ยทุกคนรู้จักแล้วเพราะว่าผมพูดบ่อยมันเป็นตัวที่เราสามารถฉีดวัคซีนป้องกันมันได้นะครับและเชื้อตัวนี้แหละครับที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดทำให้ปอดอักเสบทำให้ลิ้นหัวใจอักเสบทำให้มันขึ้นสมองได้นะครับเรามีวัคซีนป้องกันแล้วนะเราพูดไปแล้วนะครับดังนั้นเราจะไม่สนใจตัวนี้ตัวอื่นที่ทำให้ปอดอักเสบแบบปกติที่เราคุ้นเคยกันยกตัวอย่างเช่น Haemophilus influenzae นะครับหรือ Moraxella catarrhalis นะครับ3ตัวเนี้ยเป็นตัวหลักๆที่ทำให้เกิดปอดอักเสบแบบที่เราคุ้นเคยซึ่งผมคิดว่าลักษณะอาการไม่เหมือนกรณีนี้นะฮะดังนั้นเรามาถึงตรงที่เราคิดว่ามันน่าจะเหมือนกันมากกว่าคือ atypical pneumonia คือมันจะมีไข้มีไอเล็กน้อยได้แล้วก็มีปอดเป็นจุดพวกนั้นได้หมดเลยนะครับเชื้อกลุ่มนี้มันมีวิธีจำที่หลากหลายแล้วเวลา atypical pneumonia ที่เราคิดถึงเนี่ยมันมักจะมีอาการที่นอกเหนือไปจากตรงปอดนะครับเวลาที่เราแบ่งเนี่ยผมจะแบ่งอย่างนี้ครับผมจะแบ่งว่าเชื้อกลุ่มนี้มันจะมีประวัติสัมผัสสัตว์ในคนบางคนแล้วก็ไม่มีประวัติสัมผัสสัตว์นะครับเพราะมันจะแตกต่างกันมากเลยนะครับถ้าเรามีประวัติสัมผัสสัตว์เราจะต้องคิดถึงโรคกลุ่มหนึ่งเลยเช่นอะไรบ้าง 1. ถ้าเราเลี้ยงนกแก้วนกอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีโอกาสติดเชื้อตัวหนึ่งชื่อ Chlamydia psittaci หรือไข้นกแก้วนะฮะนี่ประวัติสัมผัสสัตว์ก็ทำให้มีอาการทั้งหมดที่พูดมาได้เลยนะครับแต่ผมคิดว่าไม่ใช่เพราะว่ามันคงไม่มีเด็กหลายคนไปสัมผัสไอ้นกแก้วพวกนี้หรอกนะครับไม่น่าใช่นะฮะแล้วมันจะเป็นในเด็กอย่างเดียวก็ไม่น่าใช่เพราะว่ามันจะเป็นทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กมันไม่เลือกเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับอันที่2ถ้าไปสัมผัสกับพวกแพะแกะวัวอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีไข้อันหนึ่งที่เรียกว่า Q fever นะครับ Q fever อันนี้ผมเล่านิดหนึ่งว่าทำไมมันถึงเรียกว่า Q fever Q เนี่ยย่อมาจากคำว่า query นะครับหรือคำถามเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่รู้ว่าทำไมคนมันถึงเป็นไข้ตัวนี้แล้วเกิดปอดอักเสบเป็นจุดแบบนั้นได้นะครับจนกระทั่งเขาไปเจอเชื้อที่ทำให้เกิด Q fever มันก็คือเชื้อCoxiella burnetii นะครับตัวนี้ก็ติดมาจากไอตัวสัตว์พวกนี้แหละนะครับแล้วพอมันรู้ก็ยังคงเรียกชื่อ Q fever ต่อมานะครับไม่รู้ทำไมไม่เปลี่ยนชื่อนะครับก็เหมือนกันผมไม่คิดว่าเด็กจะไปสัมผัสไอสัตว์พวกนี้ถ้าจะสัมผัสสัตว์พวกนี้น่าจะเป็นผู้ใหญ่ด้วยมากกว่าดังนั้นโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ไม่น่าใช่อันที่3ประวัติสัมผัสสัตว์แต่นี้อันตรายแล้วนะครับคือไข้กระต่ายสัมผัสพวกกระต่ายนะครับพวกสัตว์ฟันแทะนะหรือว่าโดนหมัดของมันกัดพวกเนี้ยนะครับมันจะมีเชื้อตัวหนึ่งชื่อ Francisella tularensis นะครับทำให้เกิดโรคทูลารีเมียและเชื้อตัวนี้อันตรายสุดๆเลยเพราะว่ามันเอาไว้ทำเป็นอาวุธชีวภาพได้นะครับ
ติดง่ายมากและถ้ามันติดเข้าทางมือเนี่ยไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่มันจะเป็นแผลมันก็ดำเนินโรคช้าแต่ถ้าคุณหายใจเข้าไปหรือกินมันเข้าไปแล้วก็ปอดอักเสบรุนแรงมากแล้วก็ตายได้เร็วมากที่สำคัญวินิจฉัยยากมากนะครับถ้าส่วนใหญ่มันวินิจฉัยยากเชื้อหายากแล้วมันเพาะไม่ค่อยได้คนส่วนใหญ่ก็เลยตายถ้ามันเป็นไอตัวนี้ขึ้นมาแล้วถ้าเป็นขึ้นมาเคสหนึ่งเนี่ยต้องรีบรายงานโดยด่วนเพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะมีคนไม่ประสงค์ดีแล้วเอาตัวนี้ไปทำเป็นอาวุธชีวภาพปล่อยไปมีเยอะนะครับดังนั้นแต่อันนี้ผมไม่คิดถึงเพราะว่ามันไม่ควรจะเลือกเด็กอย่างเดียวถูกไหมครับก็เลยเหลือกลุ่มที่เป็น atypical pneumonia ที่ไม่เคยสัมผัสสัตว์มาก่อนเลยนะครับมี3ตัว Mycoplasma pneumoniae Chlamydia pneumoniae แล้วก็ Legionella pneumophila 3ตัวเนี้ยเป็นหลักเลยตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นกรณีนี้มากที่สุดก็คือ Mycoplasma pneumoniae ถามว่าทำไมข้อแรกมันมีไข้สูงฉับพลันได้นะครับมันมีไอมันมีปอดเป็นจุดได้แล้วมันก็มักจะเป็นในเด็กด้วยแต่ถ้าเขาสามารถให้อาการผมมามากกว่านี้สักนิดนึงผมยังพอบอกได้เลยมั่นใจเพิ่มขึ้นว่าให้มันใช่นี่จริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่า Mycoplasma pneumoniae มันมีอาการพิเศษอย่างอื่นอีกเช่นอะไรบ้างหูอักเสบครับ otitis เยื่อแก้วหูอักเสบ bullous myringitis คออักเสบ pharyngitis นะครับและบางคนมีผื่นชนิดพิเศษด้วยเป็นผื่นกลมๆเหมือนเป็นกลมๆเป็นวงๆเราจะเรียกผื่นนี้ว่า erythema multiforme นะครับหมอเขาจะเห็นภาพแล้วก็รู้จักนะครับมันขึ้นมาได้ในบางคนไม่ค่อยเยอะนะและที่เจ๋งไปกว่านั้นคือมันจะมีภาวะหนึ่งที่ทำให้เม็ดเลือดแดงเด็กพวกนี้มันแตกมันซีดได้เราจะเรียกว่า cold agglutinin เพราะว่า mycoplasma มันทำให้ร่างกายเราสร้างแอนติบอดีผิดปกติชนิดหนึ่งเรียกว่า immunoglobulin M ที่มันจะไปจับกับตัวหนึ่งบนเม็ดเลือดแดงที่เราเรียกว่า I antigen จับเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเม็ดเลือดแดงมันจะก่อตัวเลยครับเจาะกับจับกันเป็นก้อนเริ่มเทิมเลยเป็นยาวๆเลยแล้วไอเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะแตกมันจะเกิดขึ้นเมื่ออากาศเย็นนะครับถ้าอากาศเย็นเม็ดเลือดแดงแตกง่ายแต่ประเทศไทยโชคดีมันร้อนนะครับต่อให้หน้าหนาวยังไงมันก็ร้อนอยู่ดีนะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าถ้าอยู่ในห้องแอร์มันจะแตกนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่จำเพาะมากๆเลยของไมโครพลาสมาดังนั้นถ้าเราเจอไข้ไอปอดเป็นจุดๆแบบนั้นแล้วมีโคแอคกลูตินินขึ้นนะไมโครพลาสมาแน่นอนฟันธงเลยนะครับแต่เขาบังเอิญไม่ได้บอกมาในนี้นะครับแล้วมันก็มีอีกอย่างหนึ่งสำหรับไมโครพลาสมาซึ่งอาจจะเจอแต่เยอะยากมากเช่นสมองอักเสบหรือมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมีการนำไฟฟ้าหัวใจผิดปกติที่เราเรียกว่าฮาร์ทบล็อกนะครับอันเนี้ยผมจำได้ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งเคยวิเคราะห์นะครับว่าในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่ท่านสวรรคตไปเนี่ยพระองค์ท่านก็เคยเป็นไมโครพลาสมาลงหัวใจนะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมได้เรียนรู้แล้วก็จำมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าเชื้อตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเด่นมากเลยนะงั้นถ้าถามผมคิดว่าไมโครพลาสมาตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการระบาดมากที่สุดนะครับจากข้อมูลเท่านี้นะผมบอกไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าในอนาคตถ้ามีข้อมูลตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาการวิเคราะห์ของผมครั้งนี้ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเราได้ข้อมูลจำกัดจริงๆนะครับอันที่2ที่มันจะเกิดในเด็กได้ก็คือ Chlamydia pneumoniae Chlamydia pneumoniae นี้ตัวนี้เนี่ยนะครับอาการมันจะไม่เหมือนกันแต่มันมีไข้มีไอนิดหน่อยได้แล้วก็มีจุดๆในปอดได้แต่ว่ามันจะไม่ค่อยป่วยหนักนะครับไม่ค่อยน่าจะทำให้เด็กต้องเข้าโรงพยาบาลเยอะขนาดนี้แล้วจุดเด่นของมันก็คือมีเสียงแหบนะครับเราจะเรียกมันว่ามี laryngitis หรือกล่องเสียงอักเสบจะเสียงแหบนะครับพวกนี้เสียงแหบได้แล้วก็มีอาการเหมือนกันทั้งหมดเลยแต่อาการจะค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่อยู่ๆไข้ขึ้นแล้วก็หนักเลยนะครับดังนั้นกรณีนี้ผมจะคิดว่ามันไม่น่าใช่ละนะครับไมโครพลาสมาผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งมันจะทำให้ท้องเสียได้แต่จะต้องไม่มีการปวดท้องนะครับดังนั้นผมไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ท้องเสียหรือเปล่านะเราบอกไม่ได้เหมือนกันแล้วก็เชื้อตัวสุดท้ายที่ไม่น่าจะใช่แต่ว่าผมคิดว่าทุกคนควรจะรู้จักมันไว้เพราะว่ามันอันตรายมากๆก็คือเชื้อ Legionella pneumophila นะครับหรือบางคนอาจจะเคยได้ยิน Legionnaire disease นะครับ Legionnaire มันมาจากคำว่า legion นะครับคือแปลว่าทหารนี่แหละนะครับแล้วมันเคยระบาดรุนแรงมากมาแล้วเพราะว่ามันอยู่ตามพวกน้ำต่างๆนะครับตรงไหนที่มีน้ำเนี่ยที่อเมริกามันเคยระบาดตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็โรงแรมที่มันมีตัวน้ำหล่อแอร์เพราะว่าในน้ำเนี่ยมันจะมีโปรโตซัวตัวหนึ่งชื่ออะมีบานะครับถ้าใครเรียนสายวิทย์คงรู้จักที่มันตัวเป็นตัวยืดเดินไปเดินมามีเซลล์เดียว
แล้วก็มีตัวอื่นที่มันมีซีเลียเช่นพารามีเซียมพวกเนี้ยนะครับไอ้เชื้อเลจเนล่าเนี่ยชอบไปอยู่ในตัวพวกเนี้ยมันอยู่ในตัวพวกนี้อยู่ตามแหล่งน้ำแล้วที่มันระบาดนะครับมันระบาดตามแอร์ที่มันมีน้ำหล่อเย็นเวลาระบาดทีก็เป็นอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตในมุมที่มันเป็นขายผักอ่ะมันจะมีหัวฉีดน้ำแล้วมันไปเจอว่ามีไอ้เชื้อเนี่ยอยู่ในน้ำนั่นแล้วมันฉีดออกมาคนเอาไปกินติดกันหมดเลยLegionellosis เนี่ยอันตรายมากเพราะมันตายได้รวดเร็วมากเลยนะครับอาการของ Legionella disease เนี่ยมันจะมีไข้สูงได้มีอาการทางปอดได้ปอดเป็นจุดๆแบบเมื่อกี้ได้หมดเลยนะครับแต่มันจะมีอาการเฉพาะมากๆของ Legionella disease อีกหลายอย่างเช่นปวดท้องเสียนะครับเมื่อกี้ไมโครพลาสมามีท้องเสียแต่ไม่ปวดท้องนะครับมีอาการกล้ามเนื้อสลายได้หรือที่เรียกว่า rhabdomyolysis นะครับค่าครีเอตินฟอสโฟไคเนสสูงขึ้นได้เพราะว่ามันเกิดกล้ามเนื้อสลายฟอสฟอรัสในร่างกายต่ำโซเดียมในร่างกายต่ำเจอได้เยอะนะครับจากภาวะหนึ่งซึ่งเรียกว่า SIADH นะครับนี้ถ้าใครเรียนหมอคงจะรู้จักถ้าไม่เรียนหมอข้ามไปครับไม่มีประโยชน์นะฮะอาการพวกนี้จะเป็นอาการที่หลักๆที่เด่นของ Legionella disease นะครับแล้วบางกรณีมีเลือดออกในทางเดินปัสสาวะได้ด้วยนะครับเนี่ยถ้าเขาให้ข้อมูลผมมามากกว่านี้นะผมจะทำพอบอกได้แล้ว Legionella disease เนี่ยถ้าวินิจฉัยไม่ได้นะมันตายกันเยอะเลยนะครับตายกันเยอะนะแล้วไอ้เชื้อตัวนี้เนี่ยมันมีหลากหลายชนิดชนิดที่เจอบ่อยที่สุดก็คือ serotype 1นะเราสามารถตรวจมันได้ไม่ยากแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยจะตรวจไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ไหนๆเรานอกเรื่องมาถึงตรงนี้ผมขอนอกเรื่องอีกอย่างหนึ่งแล้วกันมันจะมี Legionella อีกตัวหนึ่งซึ่งพิเศษมากๆเลยถ้าใครเรียนหมอจะรู้จักตัวนี้มันชื่อ Legionella migdalii ถามว่ามันพิเศษยังไงพิเศษอย่างนี้ครับเชื้อแบคทีเรียนะครับเวลาเราย้อมสีมันเนี่ยเราจะมีสีตัวหนึ่งชื่อว่า Gram stain แล้วมันจะมีเชื้ออีกกลุ่มหนึ่งเชื้อวัณโรคนะครับเชื้อวัณโรคเทียมเราจะมีการย้อมสีพวกนั้นโดยใช้สี AFB acid fast bacilli นะครับไอเชื้อ Legionella disease เนี่ย Legionella migdalii ตัวนี้มันเป็นตัวเดียวเลยที่มันสามารถติดสี AFB ได้หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเราไปเจอสี AFB แล้วมันเป็นบวกเนี่ยเราอาจจะหลงทางไปรักษาวัณโรคหลงทางไปรักษาวัณโรคเทียมทั้งที่จริงๆมันเป็น Legionella อีกประเภทหนึ่งได้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องให้หมอที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านโรคติดเชื้อเป็นคนช่วยในการวินิจฉัยแล้วกันนะครับนั้นถ้าฟังมาถึงตรงนี้ผมว่าหลายๆคนก็อาจจะพอได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเวลาที่ผมแบ่งวิธีการคิดเรื่อง atypical pneumonia ที่ผมสอนนักเรียนแพทย์อย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่ามันมีหลายวิธีในการวิเคราะห์แต่ผมจะวิเคราะห์แบบนี้เลย atypical pneumonia เราแบ่งเป็น2พวกคือพวกที่มีประวัติสัมผัสสัตว์กับพวกที่ไม่มีประวัติสัมผัสสัตว์จริงๆพวกที่ไม่มีประวัติสัมผัสสัตว์เรามีอะไรอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะครับและ Legionella disease เนี่ยมันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นโรคที่มี relative bradycardia คือหัวใจเต้นช้าทั้งที่มันควรจะเต้นเร็วในเวลาที่มีไข้คนเราเวลามีไข้ขึ้นเนี่ยหัวใจจะเต้นเร็วขึ้นแต่ในกรณีของ Legionella เนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับเป็นข้อยกเว้นอย่างหนึ่งเลยนะเอาเถอะนะครับตอนนี้เนื่องด้วยข้อมูลที่มันมีจำกัดนะครับแล้วก็มีการระบาดที่ปักกิ่งเท่าที่ผมวิเคราะห์มาผมคิดว่าน่าจะเป็นจากเชื้อที่มันมีอยู่แล้วไม่น่าจะเป็นจากเชื้อตัวใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วอาการที่เล่ามาคือมีไข้ไอเล็กน้อยแล้วก็มีปอดเป็นจุดนะไม่มีอาการที่พูดถึงเรื่องของน้ำมูกไหลจามอะไรพวกนี้เลยนะครับดังนั้นโอกาสที่น่าจะเป็นจากไวรัสเนี่ยน่าจะน้อยกว่าน่าจะเป็นจากแบคทีเรียมากกว่าแล้วแบคทีเรียตัวที่ผมคิดถึงมากที่สุดที่มันเป็นในเด็กนะครับเป็นรุนแรงได้นะครับเหมือนเป๊ะเลยนั่นก็คือ Mycoplasma pneumoniae นะครับมากที่สุดนะโอเควันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับแล้วถ้าต่อไปเกิดมันมีการเปิดเผยข้อมูลอะไรมากกว่านี้เราค่อยเอามาคุยกันอีกทีแล้วกันนะครับโอเคเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ